อีก600 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 3มันอยู่บนเมฆดูนะ จะขึ้นไปไหนก่อน ขึ้นไปลำปาง ป้าเครื่องบินใหญ่มากนู่นข้างหน้า อยู่บนเมฆลอยอยู่บนเมฆเห็นก้อนเมฆอย่างเดียว เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 3